โอ้โหเธอสวยงามครับเธอสวยงามโอ้โหขึ้นก็ซัดเข้าฝั่งบอสอย่าทำไม่ไม่เล่นด้วยเด้มังกรอย่าทำเด็ดเอาละครับมีการแกล้งนะครับมีการแกล้งกันเกิดขึ้นแล้วครับโอ้โหน้ำพัดไปแล้วครับน้ำพัดตัวเล็กไปแล้วครับ